เทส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 โอเคเสียงชัดอยู่เทสสวัสดีครับวันนี้เรามาสวัสดีครับผมพี่ตามนั้นไทยแลนด์กลับมาแล้วนะครับก็วันนี้เป็นไลฟ์ครั้งที่5แล้วนะครับก็จะมาพูดว่ายางแบบไหนที่เหมาะสมกับรถของเพื่อนๆนะครับสวัสดีครับคุณอนุชามานพครับสวัสดีครับก็ที่อาทิตย์ที่ผ่านมาผมไม่ได้ไลฟ์เพราะว่าติดโควิดนะครับแล้วก็ไอหนักมากอาการหนักมากแล้วก็เลยแบบไม่ไหวจริงๆต้องขออภัยเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับก็วันนี้ก็กลับมา สภาพก็ประมาณสัก 80-90% แล้วครับก็กลับมาไลฟ์ได้ปกติกลับมาทำงานได้ปกติแล้วครับ อาทิตย์ที่ผ่านมาผมก็มันมีอะไรอัปเดตหลายๆอย่างเนาะผมว่าเราพูดถึงเรื่องของยางรถไฟฟ้านิดนึงเรื่องของรถไฟฟ้านิดนึงเพราะว่าตอนนี้ค่อนข้างเป็นประเด็นมากๆเลยรถไฟฟ้า EV ที่โอ้โหจมน้ำใช่ไหมแล้วก็โดนค่าแบตไปแบบล้านกว่าบาทประกันไม่จ่ายโอ้โหซวยเลยซวยจริงๆสำหรับคนใช้รถ BYD คันนั้นแล้วก็ล่าสุดก็ออกมาลดราคาแบตและ รถ EV นี่มีหลายประเด็นจริงๆนะครับนะในปัจจุบันนี้แล้วก็ยาง EV ล่าสุดนะครับตอนนี้นี่หลายแบรนด์ทำมาเยอะมากๆแล้วนะครับแต่ว่าผมต้องบอกงี้ว่าเป็นแบบยังเป็นแบบเทียร์บนเทียร์กลางเทียร์ล่างอยู่เหมือนเดิมนะครับอย่างเทียร์บนเนี่ยมิชลินออกมาแล้วนะครับบีสโตนผมเห็นที่005 EV แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้วางขายในเมืองไทยแล้วก็คอนติเนนตัลใกล้แล้วใกล้คลอดแล้ว โยโกฮาม่ายังไม่ได้ข่าวเลยนะครับสำหรับยาง EV แล้วก็มาแบรนด์กลางก็จะเป็น Goodyear ที่เห็นแล้วนะครับผมแล้วก็ตอนนี้แบรนด์ยางราคาประหยัดแบรนด์กลางมีอีกยี่ห้อหนึ่งยี่ห้อคัมโฮนะครับเป็นยาง EV เหมือนกันแล้วก็ยางราคาประหยัดตอนนี้ออกมาแล้วนะครับสำหรับยางรถไฟฟ้าก็จะเป็นแบรนด์โอตานิแล้วก็ Maxxis เนี่ยเพิ่งออกมาล่าสุดเลยนะออกมาแบบร้อนๆเองเพิ่งแบบลอนช์เปิดตัวไม่นานเองแต่ว่าตอนนี้ออกมาแบบ 2-3 เดือนแล้วนะครับน่าจะนานกว่านั้นแล้วแต่ว่าเนี่ยMaxxisเพิ่งออกมาเลย ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับสำหรับรถไฟฟ้าที่ต่อไปก็จะมียางที่แบบเฉพาะเจาะจงแล้ว คิดว่าตั้งแต่เดือน7เป็นต้นไปเนี่ยเราจะมียางรถไฟฟ้าหลายๆเซกเมนต์ให้เลือกที่เป็นยางรถไฟฟ้าจริงๆนะไม่ใช่ยางที่แบบติดรถที่เป็นยางจีนนะเพราะว่ารถแบบ BYD มาหรือว่ารถหลายๆรุ่นที่มาขายในประเทศไทยยางที่ติดมาไม่ใช่ยาง EV นะแล้วก็เป็นยางจีนบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันอาจจะไม่ค่อยแบบเหมาะสมจริงๆแล้วก็ตอนนี้ออกมาแล้วโอตานิเท่าที่เช็คมาเนี่ยโอตานิเนี่ยก็คือแบบมีไซเลนต์โฟมข้างในด้วยนะว้าวมากคือแบบ คือจริงๆผมอยากจะทำคลิปหนึ่งมากเลยก็คือแบบว่าเอากล้องไปติดในท้องยางเลยเพื่อนๆจะรู้เลยว่าไอเสียงมันจะมีเสียงหนึ่งที่มาจากในท้องยางมันจะเป็นเสียงว่อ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 งซึ่งไอตัวไซเลนต์โฟมคือไอตัวโฟมที่ถ้าเพื่อนๆเคยแบบเซิร์ชใน Google ถ้าโฟมที่มันอยู่ในท้องยางมันจะซับเสียงไอว่อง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 ตัวเนี้ยแต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำคลิปแหละเดี๋ยวผมจะเอากล้อง GoPro นะไปใส่ในท้องยางแล้วก็จัดเลยแล้วเพื่อนๆจะได้เข้าใจว่าไอเสียงว้องเนี้ยกับไอไซเลนต์โฟมเนี้ยมันช่วยได้มากขนาดไหน น่าจะมาสักแผนว่าจะเดือนหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะทำไอคลิปตัวนี้ออกมา คุณยงยุทธตอนนี้สอบถามก่อนได้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะเริ่มหัวข้อวันนี้นะครับว่ายางแบบไหนที่เหมาะสมกับรถของคุณบ้างนะครับผม วันนี้ผมต้องขออภัยนะครับวันนี้ต้องขอจิบน้ำอุ่นไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆนะครับ ถ้า
ามีอะไรสมมติเพื่อนๆตอนที่พูดระหว่างพูดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆสามารถพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ก่อนได้นะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคิมอาจจะพูดจบแล้วก็ค่อยมานั่งไล่ตอบคำถามในคอมเมนต์เรื่อยๆนะครับผม งั้นเราเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับยางแบบไหนที่เหมาะสมกับรถของคุณนะครับอย่างนี้ครับผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าเราต้องจำแนกเราต้องจำเพาะตัวเองก่อนว่าเฮ้ยประเภทของการใช้รถของเราจริงๆเนี่ยมันเป็นแบบไหนหนึ่งเป็นคนขับเร็วไหมสองเป็นคนขับเร็วไหมสองพอยต์ของเราคือเน้นลุยไหมบรรทุกไหมนะครับหรือว่าต้องการความนุ่มเงียบพวกนี้มันต้องเป็นอะไรที่ค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานของมันเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเวลาคุณเลือกยางไปเนี่ยมันจะไม่ค่อยตรงกับสิ่งที่คุณใช้ต้องบอกอย่างนี้สมมุติว่าวันนี้เราใช้ Samsung เนาะเราอยากได้กล้องเราอยากถ่ายรูปที่สวยมากๆแต่ว่าเราไปใช้กล้องแบบกล้องราคาถูกมันก็จะไม่สวยถูกไหมหรือว่าเราไปใช้รุ่นหนึ่งที่มันเน้นเรื่องของแอปพลิเคชันอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าการใช้งานกล้องมันก็อาจจะ drop ไปเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกเลยเราต้องเลือกว่าให้มันตรงฟังก์ชันกับการใช้งานของเราก่อนนะครับว่าเราเน้นการใช้งานแบบไหนแล้วเราค่อยไปเลือกยี่ห้อหรือรุ่นนั้นๆที่มันเหมาะสมนะครับส่วนต่อมาคือเรื่องของบัดเจ็ตนะครับบัดเจ็ตอันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่คิมอยากจะพูดถึงเพราะว่าบัดเจ็ตเนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งที่เป็นตัวข้อจำกัดว่าโอเคยางมันมีทั้งแบบราคาสูงราคาขนาดกลางราคาประหยัดใช่ไหมครับ ถ้าคุณมีงบในการซื้อยางเนี่ยอยู่ที่ราคาระดับกลางคุณก็เลือกได้แล้วว่ายางราคาระดับกลางตัวไหนที่มันแบบแมทช์กับเราบ้างแบบนั้นนะครับคุณจะได้ยางที่แบบดีแล้วก็เหมาะสมกับรถของคุณแล้วก็บัดเจ็ตของคุณต้องบอกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยบัดเจ็ตเนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งนะแต่ว่าไอ้คำว่าปัจจัยหนึ่งมันเป็นแค่ปัจจัยหนึ่งไงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณเลือกยี่ห้อรุ่นที่มันถูกจริงๆอ่ะคุณจะได้ยางที่มันเหมาะสมกับรถของคุณแน่นอนครับ คิมก็อยากจะมาขอเป็นไล่เรียงเป็นสเต็ปก่อนนะครับสำหรับรถขนาดเล็กนะครับรถขนาดเล็กเนี่ยคิมก็ขอพูดว่าอย่างรถอีโคคาร์อย่างพวกแบบนิสสันมาร์ชใช่ไหมครับนิสสันมาร์ชหรือว่าจะเป็นกลุ่มของแบบว่านิสสันมาร์ชฮอนด้าอเมซพวกเนี้ยยาริสพวกนี้เป็นรถไซส์ขนาดเล็กนะครับจุดประสงค์เนี่ยผมคิดว่ารถไซส์ขนาดนี้มันไม่เหมาะสมที่จะวิ่งออกไปต่างจังหวัดใกล้ๆขึ้นเขาพวกนี้มันอาจจะไม่เหมาะสมเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราใช้รถแบบนี้เราใช้รถประเภทนี้นั่นหมายความว่ามันก็ต้องถูกจำกัดด้วยการใช้งานของตัวรถมันแล้วส่วนหนึ่งเราสมมติว่าเราใช้รถขนาดนี้แน่นอนครับว่าต้องมาใช้ในเมืองสวัสดีครับเราต้องใช้รถสำหรับรถในเมืองใช่ไหมครับรถในเมืองเราแน่นอนขับเร็วเนี่ยโอ้โหในเมืองกรุงเทพนี่อย่าได้พูดถึงเลยครับความเร็วนี่ไม่เป็นสองรองใครไม่ประมาณเต่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันขยับช้าขับเต็มที่60-80อะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราเลือกอย่างแล้วเราต้องเลือกว่าสมรรถนะเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นคีย์หลักนะแต่เรื่องอะไรเรื่องคีย์หลักจริงเรื่องของประหยัดน้ำมันไหมหรือว่าเราเน้นนุ่มเงียบไหมแต่ไซส์รถเล็กๆมากๆเนี่ยมันส่วนใหญ่มันจะเป็นยางประหยัดน้ำมันนะยางประหยัดน้ำมันเราก็ง่ายๆเลยครับเพื่อนๆสามารถดูได้เลยว่าเฮ้ยบนสติ๊กเกอร์ยางเนี้ยมันจะมี Eco Label อยู่แล้วปัจจุบันเนี้ยก็คือว่าตัวไหนมันจะเป็นรูปเป็นตัวเครื่องเติมน้ำมันนะครับว่าตัวไหนมีแรงต้านทานการหมุนที่ต่ำที่สุดตัวนั้นประหยัดน้ำมันที่สุดได้เกรดดีที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเลือกเราก็จะเลือกเลยว่าตัวไหนวะได้เกรดเรื่องของการประหยัดน้ำมันที่ดีเราก็เลือกเลยตัวนั้นนะครับซึ่งเราจะได้ยางที่ประหยัดน้ำมันจริงๆนะครับถามว่าอย่าง XM2 Plus Energy EP 300ดันBridgestone EP 300 Dunlop NSF EC 300Hankook Kinetic นะครับสมมุตินะ
ตัวแบบประหยัดน้ำมันอ่ะพอเอามาดูลาเบลจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเฮ้ยมันอาจจะสวนทางกันนิดนึง เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องเอามาเทียบเลยว่าในความเป็นจริงแล้วอ่ะยางประหยัดน้ำมันพวกนี้ตัวไหนที่มีลาเบลประหยัดน้ำมันมากที่สุดนะครับอีกนิดนึงสมมุติว่าเราดูเป็นรถขนาดเล็กแล้วเนี่ยแล้วเราเลือกยางประหยัดน้ำมันแล้วอ่ะคือพอยต์มันมีอีกพอยต์หนึ่งก็คือเรื่องของไซส์ยางต้องบอกอย่างนี้ครับว่าแต่ละยี่ห้อเวลาเขาส่งเนี่ยบางทีเขาส่งทดสอบที่มอกอย่างเงี้ยเขาส่งแบบไซส์เดียวแต่ว่าเวลาทำออกมาคือทำครอบคลุมตีแผ่บนลาเบลเนี่ยคือทุกไซส์แต่บางยี่ห้อที่มันแบบชื่อชั้นแบบดีๆอย่างเงี้ยเขาก็จะส่งแบบทุกไซส์เลยไซส์1856514 1756514 1756015ปึ๊บทุกไซส์เลยกลายเป็นว่าทุกไซส์ที่ผลออกมาเนี่ยลาเบลก็จะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งเลยนะสมมติว่าถ้าคุณเลือกไซส์ยางขนาดเล็กแล้วคุณต้องการยางประหยัดน้ำมันคุณดูที่ลาเบลในไซส์นั้นในแต่ละรุ่นไปเลยนะครับรุ่น Eco นะครับรุ่น Energy ต่างๆพวกนี้คุณก็ได้ยางประหยัดน้ำมันจริงๆนะครับส่วนต่อมาอีกสเต็ปหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของถ้าสมมติว่าเพื่อนๆใช้งานรถในเมืองแต่ว่าไซส์ใหญ่ขึ้นมาแน่นอนเรามีความเป็นความลักชัวรี่ขึ้นมาเนาะเราส่วนใหญ่นะถ้าอย่างพวกแบบ Camry Accord เนาะ Altis พวกเนี้ยมันก็จะเป็นกลุ่มที่ประเภทแบบว่าใช้งานในเมืองก็จริงสมมุตินะใช้งานในเมืองแล้วก็เน้นความแบบนุ่มเงียบคอมฟอร์ตอะไรเงี้ยพวกเนี้ยเวลาถ้าเราเลือกรถแบบนี้แล้วเราใช้งานในเมืองแล้วไม่ได้เป็นคนขับเร็วแล้วก็ต้องการความนุ่มเงียบแน่นอนเราก็ต้องเลือกอย่างที่เป็นรุ่นของนุ่มเงียบต้องบอกอย่างนี้ครับว่ารถพวกนี้บางคันเนี่ยบางคันเนี่ยมันติดยางไซส์ยางพวกยางสปอร์ตมาแล้วก็ส่วนใหญ่เวลาเราไปหาในตลาดเนี่ยมันก็จะมีแต่ยางที่เป็นรุ่นสปอร์ตเพราะฉะนั้นเนี่ยความนุ่มเงียบมันอาจจะไม่ตอบโจทย์แต่จริงๆแล้วเนี่ยไอยางไซส์สปอร์ตหลายๆไซส์เนี่ยปัจจุบันเนี้ยพวกแบรนด์แบบพรีเมียมอ่ะเขาก็ออกมาตอบโจทย์ในกลุ่มยางประเภทนุ่มเงียบด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะเป็นไซส์ยางสปอร์ตก็จริงแต่คุณสามารถที่จะเลือกรุ่นยางนะปัจจุบันเป็นยางนุ่มเงียบได้นะครับยางอย่างนุ่มเงียบใช่ไหมครับอย่างมิชลินแน่นอนถ้าใครไม่รู้จักนี้ถือว่าไม่ได้ใช้รถแล้วนะมิชลินไพรมาซี่4นะบิสโตนก็ T005A ทูรันซ่า T005A โยโกฮาม่า Advanced Decibel V552 เนาะคอนติเนนตัลเนี่ยจริงๆคอนติเนนตัลจะเป็นรุ่น UC7 นะปัจจุบันนี้นะครับGoodyear ก็จะเป็นรุ่น Comfort Thread นะครับ Azuran Comfort Thread ของ Goodyear พวกนี้ก็นุ่มเงียบ Dunlop ก็เป็น Dunlop LM705 นะครับผมแล้วก็ยางราคาประหยัดจริงๆตอนนี้ก็มีตัวหนึ่งที่มันนุ่มเงียบนะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นรุ่น KC 2000นะครับที่เป็นรุ่นนุ่มเงียบของคือตอนนี้มันเป็นไซส์เดียวทั้งแผงเลยนะมันเป็นรุ่นนี้เป็นรุ่นแบบนุ่มเงียบซะเป็นส่วนใหญ่ลูกค้าก็ค่อนข้างชอบนะครับแล้วก็ถ้าเป็น D-Stone ก็จะเป็นรุ่น RA01 อะไรเงี้ยพวกนี้ก็จะเป็นยางนุ่มเงียบที่คุณสามารถใช้งานได้ดีในเมืองนะครับไม่ได้ใช้สมรรถนะที่สูงมากแล้วก็มีความนุ่มแต่ถ้าสมมติว่าคุณใช้รถใหญ่แน่นอนคุณมีโอกาสที่จะขับรถไปต่างจังหวัดได้ขึ้นเขาได้เพราะว่ารถพวกนี้กำลังเยอะแล้วถามว่าไอ้ยางพวกนี้มันสามารถรับความเร็วได้ขนาดไหนแน่นอนครับอย่างยางแบบพวกแบบแบรนด์บนแบรนด์จนถึงแบรนด์กลางๆอะไรเงี้ยมิชลิน Bridgestone Yogo Continental Goodyear Dunlop พวกนี้ความเร็วเนี่ย130 140เนี่ยคือว่าเอาอยู่แน่นอนนะในกรณีพื้นแห้งแต่สมมุติว่าถ้าในกรณีที่พื้นเปียกเนี่ยโอเคแล้วเราต้องดรอปความเร็วมาอยู่แล้วเนาะในการขับขี่ใช้ชีวิตประจำวันปกติถ้าฝนตกไงก็ต้องดรอปความเร็วลงมาถามว่าพวกนี้เอาอยู่ไหมต้องบอกอย่างนี้ครับสมมุติว่ายางนุ่มเงียบก็จริงพวกแบรนด์ดีๆเอาอยู่แน่นอนมิชลินบิสโตนโยโกพวกนี้เอาอยู่คอนติก็เอาอยู่นะคอนติแบรนด์ดีนะกูดเยียร์ก็เอาอยู่ดันหลอปก็เอาอยู่แต่ว่าพอใช้ไประยะยาว
ต้องบอกว่าสมรรถนะเนี่ยการรีดน้ำมันก็อาจจะดรอปลงไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใช้เนี่ยอย่างประเภทนุ่มเงียบแล้วคุณไปใช้บนถนนเปียกคุณให้ดรอปความเร็วแล้วถ้ายิ่งใช้นานก็อาจจะต้องยิ่งดรอปความเร็วเพิ่มมากยิ่งขึ้นเพราะว่ามันจะทำให้คุณยางของคุณสามารถรีดน้ำได้เต็มประสิทธิภาพเท่าเดิมคืออย่างนี้ต้องบอกอย่างนี้ครับร่องระบายน้ำไอตัวร่องยางเนี่ยมันออกแบบหลายแบบมากเลยมันบางทีมันออกแบบเป็นสี่เหลี่ยมออกแบบเป็นตัว U ออกแบบเป็นตัว V ซึ่งไอตัวเนี้ยมันต้องบอกอย่างนี้ครับเวลาดอกยางมันสึกไปเรื่อยๆเนี่ยการระบายน้ำจากที่มันใหญ่เป็นตัว U สมมติตัว U นะตอนแรกๆโอ้โหระบายน้ำได้เยอะมากแล้วพอตื้นลงแปลว่าร่องระบายน้ำเนี่ยมันตื้นลงแล้วก็มันกักเก็บได้น้อยแล้วมันก็ทำให้การระบายน้ำการรีดน้ำเนี่ยมันน้อยลงนะครับโอเคก็เป็นอย่างแรกนะสมมติรถเล็กคุณใช้ยางอีโคคุณดูที่ลาเบลเรื่องของการประหยัดน้ำมันเลยส่วนที่สองถ้าสมมติรถคุณใหญ่ขึ้นมาแล้วคุณมีความต้องการใช้ในเมืองมีความต้องการเน้นนุ่มเงียบคุณก็เลือกประเภทยางแบบนุ่มเงียบแต่ถึงว่าแม้มันจะเป็นยางไซส์สปอร์ตคุณก็สามารถเลือกรุ่นที่เป็นรุ่นนุ่มเงียบได้นะครับในปัจจุบันนี้แต่ว่าต้องบอกงี้อีกนิดนึงยางสปอร์ตพวกนี้ถ้าไปคุณไปเลือกเป็นยางนุ่มเงียบมันจะราคาโคตรแพงเลยแพงกว่าแบบโอ้โหยางไซส์ที่มันเป็นแบบนุ่มเงียบอยู่แล้วเยอะอยู่เหมือนกันนะบวกไปอีกประมาณสัก 15% ได้นะครับ 15% ได้ส่วนต่อมาสมมุติสำหรับสายซิ่งนะเรารู้ว่าเราเป็นคนขับรถเร็วขับรถเร็วแน่นอนแหละหนึ่งเลยคือคุณต้องเป็นคนซิ่งคนแซงอยู่แล้วไอ้ขับรถเร็วไม่ได้หมายความว่าโอ้โหตรงเร็วอย่างเดียวนะขับรถเร็วนี่คือแบบซิ่งซ้ายซิ่งขวาซิ่งซ้ายซิ่งขวาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งเลยที่ทำให้คุณแบบมั่นใจในการขับขี่เมื่อใช้ยางรถยนต์แน่นอนครับก็คือเรื่องของการโยนตัวพอสมมุติเราเน้นขับเร็วการโยนตัวเนี่ยผมแนะนำว่าคุณควรที่จะเลือกยางสปอร์ตเพราะว่าการโยนตัวมันต่ำสมมุติว่าเวลาถ้าเราใช้ยางนุ่มเงียบอย่างเงี้ยเวลาเราหักซ้ายเบี่ยงขวาทีเนี่ยเวลามันโยนตัวเราจะโยกไปโยกมาอย่างเงี้ยแล้วมันจะแบบมันทำให้เขาเรียกอะไรนะสมดุลในการขับขี่ของเรามันต่ำลงครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเลือกยางสปอร์ตที่มันเป็นรุ่นสปอร์ตจริงๆพวกเนี้ยแก้มยางมันจะแข็งกว่าแล้วทำให้การโยนตัวต่ำกว่าไอ้การที่ยางแข็งกว่าเนี่ยมันเป็นข้อดีอีกส่วนหนึ่งด้วยนะเวลาเราเลี้ยวโค้งเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเนี่ยเวลาการให้ตัวของแก้มยางเนี่ยมันให้ตัวไปด้วยใช่ไหมครับให้ตัวไปทางซ้ายทางขวาแต่ถ้าแก้มยางเนี่ยมันแข็งเนี่ยการให้ตัวมันน้อยใช่ไหมครับแปลว่าหน้ายางมันก็สามารถที่จะสัมผัสพื้นถนนได้เต็มหน้าตลอดเวลาถ้าสมมติว่าคุณใช้ยางประเภทนุ่มเงียบแล้วคุณเข้าโค้งแรงๆพื้นผิวสัมผัสระหว่างหน้ายางกับพื้นถนนมันจะน้อยไปด้วยเพราะว่าเวลามันโยนตัวเยอะๆเนี่ยแก้มยางมันบิดตัวเยอะๆหน้าสัมผัสมันก็จะน้อยลงไปด้วยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรเลือกที่เป็นยางสปอร์ตเพราะว่าการโยนตัวมันต่ำนะครับแต่ว่าข้อเสียของกลุ่มนี้แน่นอนแหละเรื่องเสียงเป็นพอยต์คีย์หลักเลยก็คือเรื่องเสียงกับเรื่องกระด้างมันจะทำให้เพื่อนๆอาจจะไม่มีความสุนทรีในการที่จะขับขี่สักเท่าไหร่แต่ถามว่ามันโอเคไหมมันโอเคนะครับมันโอเคเลยในถ้าสมมติว่าคุณชอบขับเร็วขับสนุกนะครับอย่างมิชลินก็ชื่อตรงตัวเนาะ Pilot Sport 5นะครับอย่างBridgestone ก็อะดรีนาลีน RE 004โยโกฮาม่าณปัจจุบันนะผมแนะนำนะเป็นรุ่น V107 นะถ้าสมมติว่าโยโกฮาม่าจริงๆมันจะมีรุ่น V701 กับ V107 ถ้าคุณเลือก V107 ดีกว่านะครับ701ผมว่ามันเป็นยางลายสปอร์ตที่เท่แต่ว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ใช่ไม่ค่อยดีสมรรถนะดรอปกว่า V107 Continental Max Contact 7นะครับตัวนี้เอาจริงๆนะผมแนะนำอยากให้ลอง Max Contact 7 MC7 ราคาเบากว่าพวกแบรนด์บน 10-15% แต่ว่าคุณได้ยางเกรดพรีเมียมนะครับ Goodyear F1 Sport Dunlop DZ102 Hankook V12 นะครับผมเพิ่งรีวิวไปนะครับว่าเทคโนโลยีของ Hankook V12 เป็นยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็มันก็จะเป็นยางแบบแบรนด์แบบเดี๋ยวผมดูให้นะครับสักครู่
รู่เดียวคัมโฮก็เป็นคัมโฮ PS71 Apollo Aspire 4G Plus นะครับแล้วก็จริงๆก็จะมีโตโย Pocket Sport ตัวนี้ก็โอเคเลยนะครับผมก็พวกเนี้ย Maxis iPro D-Zone R702 นะครับพวกเนี้ยครับว่าโอเคดีไหมก็ดีนะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่าคุณก็ต้องเลือกอีกว่าบัดเจ็ตคุณเท่าไหร่คุณไหวที่เท่าไหร่พอคุณเลือกรุ่นได้แล้วคุณก็มาดูบัดเจ็ตพยายามเลือกบัดเจ็ตที่มันแมทพอดีกับเรายางในปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่ามันสามารถที่จะรองรับการใช้งานของเพื่อนๆได้อยู่แล้วนะแต่ว่าพูดตรงๆเลยถ้าคุณเลือกยางแบบราคาประหยัดมากๆอ่ะอายุการใช้งานมันก็จะสั้นลงคือกราฟอ่ะสมมติว่าการใช้งานอย่างเงี้ยมันจะค่อยๆแบบดรอปลงช้าๆใช่ไหมแต่ถ้ายางราคาประหยัดมันจะดรอปลงเร็วพอดรอปลงเร็วคุณก็หมายถึงว่าคุณอาจจะต้องมีรอบเปลี่ยนยางที่มันบ่อยขึ้นนะครับถ้าสะดวกหน่อยแล้วเรามีบัตรเครดิตอะไรเงี้ยสู้ใช้ยางดีๆแล้วไปผ่อน 0% เอาดีกว่าผมว่าคุ้มกว่านะครับผมก็จะเป็นเนี่ยครับ ยางประหยัดน้ำมันยางนุ่มเงียบยางสปอร์ต อีกส่วนหนึ่งครับแล้วก็เป็นยางรันแฟตอันนี้ต้องพูดนิดนึงครับเพราะว่าปัจจุบันเนี้ยรถต้องบอกอย่างนี้คนใช้เบนซ์ BM แบบเยอะขึ้นเยอะมากๆเนาะแล้วก็ติดยางรันแฟตมาแล้วก็แบบอยากหันมาใช้ยางธรรมดาเพราะว่ายางรันแฟตค่อนข้างแบบแข็งกระด้างผมต้องบอกอย่างนี้กันครับผมบอกอย่างนี้ทุกครั้งดีกว่าถ้าสมมติว่าคุณใช้ในเมืองโอเคผมยอมรับได้นะกับการที่คุณจะเปลี่ยนมาใช้เป็นยางธรรมดาให้มันความนุ่มเงียบเพิ่มมากขึ้นเพราะว่ายางในกรุงเทพอย่างเงี้ยคุณสามารถที่จะมียางพวกไซส์พวกนี้รองรับอยู่แล้วตลอดเวลาคุณก็สะดวกแต่สมมติว่าถ้าคุณไปต่างจังหวัดบ่อยๆออกทริปบ่อยๆอะไรเงี้ยผมแนะนำให้ใช้ยางรันแฟตเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามันจะทำให้สะดวกแล้วก็ปลอดภัยมากกว่าเพราะว่าพอคุณไม่มียางอะไหล่แล้วคุณใช้ยางธรรมดาอย่างเงี้ยแตกทีนี่คือคุณเรียกรถลากอย่างเดียวเลยอ่ะไม่งั้นคุณบอกคุณจะหายางได้ก็คือแบบช้ามากๆถึงคุณเรียกอะไรนะเซอร์วิสใช่ไหมรถฮัสซัร์ดเซอร์วิสอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องรอเรียกรถลากอยู่ดีเพราะว่าไม่มีใครเขาแบบเอายางมาเปลี่ยนให้คุณทันทีอ่ะมันยากมากถึงว่าปัจจุบันเนี้ยมันมีโมบายเซอร์วิสใช่ไหมในกรุงเทพอ่ะผมถึงบอกว่าในกรุงเทพมันสะดวกแต่ว่าถ้าคุณออกทริปบ่อยๆผมยังแนะนำให้คุณใช้ยางรันแฟตเหมือนเดิมนะครับอันนี้อีกอันหนึ่งถ้าสมมติว่าคุณใช้ซื้อรถรุ่นใหม่ๆปัจจุบันเนี้ยต้องบอกว่ามันก็ไม่มียางอะไหล่มันมีแต่ชุดปะซ่อมอันเนี้ยถ้าผมแนะนำได้คุณก็ซื้อเครื่องเติมลมไว้ฉุกเฉินไว้หรือว่าคุณจะลงทุนอีกหน่อยคือคุณซื้อยางอะไหล่ที่มันรูน็อตเท่าของคุณเนี่ยไซส์เดี๋ยวนี้มันไซส์เท่ารถจักรยานอ่ะแค่แบบขับไปได้ชั่วคราวอะไรแค่นี้ก็พอไว้หลังรถเวลาคุณออกทริปผมว่ามันก็โอเคในระดับหนึ่งนะครับผมก็จะเป็น4นะครับประหยัดน้ำมันนุ่มเงียบสปอร์ตรันแฟตนะครับต่อมาเป็นรถของSUV แน่นอนครับพวกนี้มันต้องการความนุ่มเงียบเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ SUV ก็จะมี2ประเภทเนาะ SUV ที่แบบสมรรถนะสูงกับ SUV ที่ใช้งานทั่วๆไปเนาะเรามาพูดถึงของ SUV ที่ใช้งานทั่วๆไปก่อนนะครับผมคำว่า SUV ทั่วไปอย่างพวกแบบ CR-V ตัวธรรมดานะไม่ใช่ตัว RS หรือว่าจะเป็นแบบ Nissan X-Trail นะครับFortuner ตัวธรรมดา Mil-X อะไรอีกเดียว Mazda X5 อะไรเงี้ยพวกเนี้ยมัน Mazda X5 ตอนนี้ก็เป็นสมรรถนะสูงเนาะแต่พวกเนี้ยผมบอกอย่างเงี้ยครับว่าเน้นความนุ่มเงียบเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะคล้ายกับฟังก์ชันของยางรถเก๋งนะครับกลุ่มเดียวกันเลยโทษทีครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคีย์หลักของยาง SUV พวกเนี้ยหลักๆที่ผมเจอนะก็จะเป็นยางประเภทแบบนุ่มเงียบเป็นหลักนะครับแต่ถามว่าอันนี้ผมแนะนำนะสมมุติว่าถ้าคุณอยากได้แบบยางนุ่มเงียบจริงๆนะ Michelin Primacy SUV Plus ตอบโจทย์ Yokohama AE 61ตอบโจทย์ HL 001ตอบโจทย์นะครับแล้วปัจจุบัน HL 001ผมว่าขับสนุกแต่ว่าถ้าคุณอยากขับสนุกมากกว่าเดิมนะ
Alenza นี่ผมเอาไว้ตัว SUV สมรรถนะสูงดีกว่านะครับHL001 นะครับถ้าดรอปลงมาอาจจะเป็น Yokohama G058 G056 หรือว่า Bridgestone Dueler 684อะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็นมีแค่บางไซส์ลองลงมานะครับอย่างContinental ก็เป็น Continental Contact UC6 SUV นะครับแล้วก็ลงมาก็จะเป็น Goodyear Maggard SUV ผมว่าตัวเนี้ยคุ้มทนดีแล้วก็ตัวนี้ PT5 Dunlop Gantech PT5 ตัวนี้ก็ขับสนุกมากนะผมไปเทสมาตอนนั้นไปเทสที่ภาคเหนือเลยโอ้โหคือขับสนุกมากเป็น SUV ที่ขับสนุกมากนะ SUV แบบดอกธรรมดานะเป็นตัวที่ขับสนุกมากคือเข้าโค้งนี่ไม่มีโยนเลยคือเข้าโค้งแบบหนึบไม่มีแบบสมมติเวลาเข้าโค้งใช่ไหมตัวเราจะเอ็นใช่ไหมแต่เนี้ยเข้าโค้งด้วย Dunlop Gantech PT5 คือแบบไปตามโค้งเลยไม่โยนเลยดีแล้วก็จะมาเป็น Hankook อย่าง Hankook HP2 เนาะตัวนี้ก็โอเค Apollo ก็ Apollo HT2 ก็ดีนะครับแล้วก็อย่างยางราคาประหยัดอย่าง Maxxis ก็ HPM3 ตัวนี้ก็โอเคแล้วครับแล้วก็ D-Stone อย่าง HT603 นะครับตัวนี้ก็โอเคที่ผมพูดมาเนี่ยผมค่อยๆไล่ลำดับนะจากบนลงมากลางลงมาราคาประหยัดนะครับพวกนี้ก็ถือว่าเป็นยาง SUV ที่ถือว่าคิมยอมรับได้ว่าพวกเนี้ยคุณซื้อไปใช้แล้วคุณแบบสบายใจได้แล้วก็คุณใช้บัดเจ็ตเท่าที่คุณมีนะครับโอเคผ่านอยู่แน่นอนส่วนต่อมากลุ่มรถ SUV ที่เน้นแบบว่าเขาเรียกนะ High Performance นะครับอย่างพวกแบบพูดง่ายอย่าง Benz GLC GLA เนาะAudi Q3 Audi Q4 ใช่ไหมอย่างแบบ Volvo XC30 เนี่ยไอ้พวกเนี้ยหรือว่าจะเป็นแบบMazda CX5 ที่เน้นแบบซิ่งอะไรอย่างเงี้ยผมว่าพวกเนี้ยจริงๆแล้วมันต้องการยางที่เน้นเกาะถนนแล้วการโยนตัวต่ำนะครับบางคนซื้อรถกลุ่มนี้แต่คุณบอกว่ายางมันแข็งอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วรถกลุ่มเนี้ยเขาเน้นแบบ high performance ครับเขาเลยเลือกยางที่มันค่อนข้างแบบแข็งนิดนึงการโยนตัวต่ำนิดนึงเพราะว่ามันจะได้สอดคล้องกับตัวรถนะครับผมอย่างแบบมิชลินอย่างเงี้ยก็จะมีแบบรุ่นของ Pilot Sport 4 SUV นะแต่ว่ามันจะเป็นเฉพาะไซส์นะบางไซส์มีบางไซส์ไม่มีจะเป็นไซส์ใหญ่ๆพวกขอบ20ขอบ19พวกเนี้ยหรือว่าจะเป็นแบบ Latitude Tour ของ3ของมิชลินนะครับอย่าง Bridgestone ปัจจุบันเนี้ยผมแนะนำเลยนะถ้าใครแบบอยากขับสนุกหรือว่าเน้นแบบรถ SUV ที่แบบ performance สูงๆเนี่ยก็เป็นรุ่น Alenza 001ตัวนี้คือแจ๋วเลยการโยนตัวต่ำเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณขับสนุกนะขับเร็วด้วย SUV เร็วๆนะแนะนำนะ Alenza นะ001นะส่วนโยโกตัวนี้ไม่มีนะแล้วก็ คอนติมันจะคาบเกี่ยวเป็นรุ่น MC7 แต่ว่ามันมีแค่บางไซส์เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ Goodyear ไม่มีนะสำหรับ SUV มันมีแต่พวกไซส์คาบเกี่ยวพวกนี้มันจะเป็นรุ่นของ Asymmetric อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันอาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่แต่ว่าเนี่ยถ้าที่ผมบอกเนี่ยก็คืออย่าง Michelin Pilot Sport 4 SUV กี่อะไรนะBridgestone Alenza 001อะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ยเวิร์กจริงๆนะครับสำหรับยางกลุ่ม SUV ที่แบบเน้นแบบ High Performance หน่อยนะครับผมแล้วก็ต่อมาเป็นยาง PPV จริงๆ PPV ไอ้พวกกระบะยกสูงมันก็ไม่ค่อยแตกต่างอะไรจาก SUV แล้วนะแต่ว่า PPV มันก็จะแบ่งอีกคือสำหรับคนที่เน้นนุ่มเงียบก็คือเหมือนกับตัว SUV เลยใช้รุ่นเดียวกันหมดเพราะว่าเขาออกมาไซส์เดียวกันกับยาง SUV ยาง PPV เนาะแต่สมมติถ้าคนเราใช้ดอกยางแบบลุยๆนะครับคือต้องแบ่งงี้ครับว่ายางกระบะเนาะมันจะมียาง HT AT RT MT นะครับ HT เนี่ยก็คือวิ่งบนหลังถนนดำถนนบ้านเราถนนหลวงนะครับอยู่ที่ 90% วิ่งนอกถนนอยู่ที่ 10% ถ้ายาง AT วิ่งบนถนนหลวง 70% แล้วก็วิ่งนอกถนน 30% นะครับ
ยาง RT นะครับของโตโยมีรุ่นเดียวเท่าที่ผมเห็น50-50นะครับในถนน50นอกถนน50 MT นะครับวิ่งนอกถนน70ในถนน30นะครับแน่นอนครับว่า แน่นอนครับว่าอันเนี้ยคุณก็ต้องเลือกแล้วว่าคุณใช้งานกระบะโหดขนาดไหนถ้าคุณบอกโอ้ยมันใช้วันทุกวันก็ใช้แต่บนหลังถนนเนี่ยคุณก็เลือก HT ไปเถอะครับแต่สมมติว่าคุณบอกว่าคุณเข้าสวนบ้างคุณลุยบ้างผมต้องบอกว่าเวลาคุณจะเลือกยางกระบะนะคุณต้องเลือกประเภทการใช้งานที่หนักที่สุดของคุณนะครับ คุณอยากจะเลือก AT เป็นขั้นต่ำก็ได้เพราะว่า AT ในสมัยนี้ต้องบอกเลยว่าเฮ้ยมันตอบโจทย์การใช้งานในปัจจุบันมากๆเพราะว่ามันมีค่อนข้างแบบมีความนุ่มเพิ่มมากขึ้นมีความเงียบเพิ่มมากขึ้นนะครับอย่าง AT อย่างเงี้ย Michelin LTX Trail รุ่นนี้ก็ถือว่าไม่ใหม่สุดนะ Bridgestone AT 002นะตัวนี้ใหม่ Yokohama G016 แต่ไม่ค่อยมีหลายไซส์มีแต่ G015 นะครับ Conti LX6 ผมว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แล้วก็มี Dunlop AT5 ก็โอเค Goodyear Silent Tech โอเค Hankook AT2 โอเค Apollo AT2 โอเค Maxxis AT700 D-Stone AT411 ก็โอเคนะครับก็ 8-9 แบรนด์เนี้ยก็ถือว่าผมว่าเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมแล้วแหละก็โอเคแล้วนะครับสำหรับ AT RT มีแต่โตโยตัวเดียวนะครับแล้วก็ MT จริงๆมีหลายแบรนด์แต่ว่ามันค่อนข้างสเปซิฟิกการใช้งานนิดนึงอาจจะเป็นสายแบบเข้าป่าจริงๆนะผมไม่ค่อยแนะนำให้เอายาง MT ที่มันลายสวยๆมาวิ่งบนหลังถนนดำเพราะว่า1การรีดน้ำคือมันจะน้อย2พื้นที่ผิวสัมผัสเวลาเป็นดอกยาง RT เวลาสัมผัสกับพื้นถนนเรียบเนี่ยพื้นที่ผิวสัมผัสจะน้อยกว่าดอกยาง HT AT เยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยการก่อถนนจะต่ำเวลารีดน้ำระบายน้ำเนี่ยมันก็จะต่ำไปด้วยครับเพราะฉะนั้นถ้าใช้ดอก MT วิ่งบนหลังถนนอย่างรวยๆแบบล้วนๆแล้วแบบบอกว่าสวยอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับยาง AT RT แล้วก็ MT นะครับส่วนสุดท้ายเป็นยางรถกระบะอย่างนี้ครับพวกที่บรรทุกกับไม่บรรทุกเนาะผมแบ่งเป็น2 ประเภทนะจริงๆยางกระบะมันมียางอันนี้ผมพูดถึงกระบะแบบเชิงพาณิชย์นะกระบะที่เป็นตัวเตี้ยไม่ได้ยกสูงนะครับจะแบ่งเป็น2การใช้งานครับ1คือการบรรทุกน้อยกว่า2ตันกับอีกแบบนึงคือบรรทุกมากกว่า2ตันนะครับบรรทุกน้อยกว่า2ตันเนี่ยโอ้โหมีเต็มตลาดเลยครับคุณสามารถเลือกใช้ได้แทบทุกแบรนด์นะจริงๆถ้าบรรทุกต่ำกว่า2ตันนะตัวนี้คุณไปดูได้เลยว่ายังไงแล้วเนี่ยดัชนีรับน้ำหนักผมเชื่อว่าถ้าบรรทุกต่ำกว่า2ตันนะยางทุกตัวเนี่ยดัชนีรับน้ำหนักสามารถรองรับได้นะครับสามารถรองรับได้แต่ถ้าคุณบรรทุกเกินกว่า2ตันแล้วเกิดปัญหายางบวมอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับอย่างมิชลินอย่างเงี้ยอาร์จิลิส3บิสโตนดูลวิท R611 ตอนนี้เพิ่งขึ้นราคาแพงมากแพงขึ้นนะเกือบเท่ามิชลินแล้วก็โยโกฮาม่า RY55 นะครับตัวนี้ก็โอเคติดรถมาก็ใช้งานได้ผมว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะไม่ค่อยเท่าไหร่เห็นมีปัญหาเยอะไม่ไอ้คำว่ามีปัญหาคือสึกเร็วนะไม่ได้หมายความว่ามันบวมนะสึกเร็วเฉยดันหลอบ LT37D ใช้ได้คือราคาเบาแล้วก็ค่อนข้างทนGoodyear Cargo Max ก็โอเคเลยทนราคาเบา Hankook LT RA18 นะ LT ก็โอเคแล้วก็ Maxxis MA579 ก็โอเค D-Stone T88 ก็โอเคพวกเนี้ยก็ไล่เรียงตามลำดับไปนะครับ8แบรนด์ผมว่าพวกนี้ก็โอเคแล้วแต่ถ้าสมมติว่าคุณบรรทุกมากกว่า2ตันผมแนะนำมีแค่2แบรนด์ที่ผมสามารถที่จะบอกได้ว่ามันยังทนอยู่1 Michelin XCD 2
2 Bridgestone Duravit R624 Heavy Duty 2 รุ่นนี้เท่านั้นนะครับสำหรับคนที่บรรทุกมากกว่า2ตัน3ตัน4ตันอะไรเงี้ย คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าการที่มันบรรทุกมากๆเนี่ยแล้วเราเติมลมไปเต็มอัดอะไรบางคนเติม70 80 90เนี่ยเวลาพอใช้งานจริงๆอ่ะมันเปล่งมากๆอ่ะเวลามันถูกกระแทกมันทำให้เกิดการแยกตัวครับพอมันเกิดการแยกตัวหรือโครงยางหักเนี่ยมันก็จะเกิดอาการบวมหรือว่าถ้ากระแทกแรงๆแล้วมันเป่งมากๆเนี่ยมันก็แตกไงครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้2รุ่นนี้ที่ผมบอกไปคือมันเป็นรุ่นที่โอเคแหละมันถูกยอมรับในตลาดว่ามันแล้วก็ใช้งานได้จริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรคือมันมีปัญหาโทษทีมันมีปัญหาแต่ว่ามีปัญหาน้อยที่สุดและกว่าจะเกิดปัญหาก็ช้าที่สุดนะครับผมก็หมดทั้งภาพรวมนะครับก็คือยางรถเก๋งประหยัดน้ำมันยางนุ่มเงียบยางสปอร์ตยางรันแฟตนะครับยางกระบะ SUV ก็เป็น SUV ที่เป็นนุ่มเงียบหรือ SUV ที่เป็นแบบ High Performance นะครับแล้วก็มีรุ่น PPV นะครับ PPV ที่ก็กระบะยกสูงนะครับก็เป็นดอกยาง HT AT RT MT แล้วก็เป็นรถกระบะเชิงพาณิชย์นะครับที่ต่ำกว่า2ตันแล้วก็สูงกว่า2ตันนะครับผมก็จะประมาณนี้ครับสำหรับเพื่อนๆที่วันนี้เข้ามาฟังกันก็คือจะเป็นผมก็จะบอกว่ารุ่นไหนที่มันแบบว่าเหมาะสมกับคุณมากที่สุดนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมมาขออนุญาตตอบคำถามในคอมเมนต์นิดนึงนะครับคุณยงยุทธนะครับถามว่าปัจจุบันเนี้ยกำลังจะเปลี่ยนยาง185/556นะครับระหว่าง Dunlop LM705 กับ Goodyear Azuran Maggard นะครับถ้าให้ผมเลือกนะสายประหยัดไม่ซิ่งถ้าให้ผมเลือกนะ2ตัวนี้มีจุดเด่นที่ต่างกันถ้าสมมุติว่าคุณต้องการยางถ้าพี่ยงยุทธต้องการยางที่ทนแล้วก็รีดน้ำโอเค Goodyear Maggard ตอบโจทย์ใช้คุ้มแต่สมมติว่าถ้าพี่บอกว่าต้องการ performance ด้วยแล้วก็ต้องการความนุ่มเงียบด้วย Dunlop LM705 ตอบโจทย์นะครับอันนี้ต้องพี่ยงยุทธอาจจะต้องไปเปรียบเทียบดูแล้วว่าเฮ้ยใจเราแบบว่าความนุ่มเงียบอาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นคีย์หลักคีย์ success คีย์ที่เราต้องการจริงๆเราต้องการความประหยัดและอายุการใช้งานนานๆเราอาจจะเลือก Maggard แต่สมมติว่าเราอยากได้ยางนุ่มเงียบแล้วก็performance ดีหน่อยเราก็ไปเลือก LM705 นะครับผมถ้าชอบความเงียบผมแนะนำเลย LM705 ครับเงียบกว่าเพราะว่าจริงๆ LM705 มันเป็นตัวที่พัฒนามานะครับระหว่าง EC300 กับLM704 เขาเอาความเกาะถนนของ LM704 มาความนุ่มเงียบของ EC300 มารวมกันเป็น LM705 นะครับ PS71รีวิวคัมโฮ PS71 คือ PS71 อ่ะต้องบอกว่าโทษทีนะครับ PS71 จริงๆเป็นยางคัมโฮPS71 ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ยสมมุติว่าคือตัวเนี้ยก่อถนนแห้งดีแต่ข้อเสียนิดเดียวของ PS71 คือยางจะแข็งไวไปนิดนึงนะครับทำให้อายุการใช้งานอาจจะสั้นนิดนึงนะครับแต่ถามว่าใช้งานก่อถนนรีดน้ำดีไหมดีเลยนะครับสำหรับ PS71 ถ้าคุณเน้น performance นะแล้วราคาไม่แรงนะ PS71 คือตอบโจทย์คุณเลยนะครับตอนนี้ผมว่ามันเป็นยางที่ดีนะแล้วมีความนุ่มเงียบแล้วก็คนไทยแฮปปี้ชอบมากเลยนะครับส่วนตัวผมเคยเทสนะผมก็ชอบการใช้งานมันในช่วงแรกๆนะครับแต่ว่าผมไม่ได้เทสจนแบบหมดดอกแต่ผมเคยบอกไปแล้วว่าผมเคยเปรียบเทียบระหว่างยางแบบว่าพรีเมียมแบรนด์อะไรเงี้ยกับยางแบบโอตานี้อะไรเงี้ยอายุการใช้งานค่อนข้างต่างกันเยอะนะครับใส่ฮาวาล H6 น่าจะ235/50/19นะใช่ไหมน่าจะใช่นะ235/10/19ก็โอเคนะครับใส่โอตานี้ได้รอบเปลี่ยนอาจจะเร็วขึ้นหน่อย
นะครับสำหรับ Haval H6 แต่ถ้ามีบัดเจ็ตก็อย่างที่ผมบอกไปสมมุติว่ายางมันมีให้เลือกหลายเซกเมนต์ถ้าคุณมีบัดเจ็ตจริงๆคุณก็เลือกขยับขึ้นมาได้โอ้ตอนนี้ถามว่าดีไหมดีในระดับราคาที่ของเขาที่เราจ่ายแต่สมมติว่าคุณอยากจะขยับขึ้นมาคุณมีบัดเจ็ตที่เยอะขึ้นมาคุณจะเลือกยางที่มันดีขึ้นมันก็โอเคกว่านะครับต้องบอกอย่างนี้ไม่ได้บอกไม่ดีนะครับมันดีตามราคานะครับผมดันหลอบ LT ใช่ยาง AT30 ไหมชื่อมันค่อนข้างตรงตัวแล้วนะครับ LT ไลท์ทักครับจะไม่ใช่เป็นยาง AT นะครับประเด็นว่าลาเบลกับคะแนนในเว็บไทยบิดมันไม่เป็นแนวทางเดียวกันผมเลยสับสนนิดหน่อยคือต้องบอกงี้ครับเวลาเราไปเทสอะครับอย่างที่ผมบอกก็คือเวลาเราเทสเนี่ยเราให้คะแนนเนี่ยเราต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเราเปรียบเทียบผมเป็นคนเปรียบเทียบว่าการใช้งานของผมเป็นยังไงบ้างนะครับในเซกเมนต์เดียวกันสมมุติว่าในเซกเมนต์ LM705 ผมเปรียบเทียบว่าเป็นยางนุ่มเงียบผมก็จะไปเปรียบเทียบกับยางนุ่มเงียบในรุ่นอื่นๆจะไม่ได้เปรียบเทียบกับการใช้งานทั่วไปหรือว่าเน้นสปอร์ตอะไรอย่างนี้นะครับประมาณนี้นะครับคุณยงDunlop PT5 Goodyear Efficient Grip Arslan Magga Pirelli Scorpion อันไหนน่าเล่นกว่ากันครับถ้าถามผมเลยนะถ้าตัวที่ดีที่สุดในนี้นะคือ Pirelli นะครับแล้วลองลงมาถ้าเน้นสมรรถนะนะผมแนะนำ PT5 แล้วก็มาเป็น Efficient Grip แล้วก็ Magga SUV ครับคือถ้าบอกอย่างนี้ Goodyear Efficient Grip มันเป็นรุ่นเก่าก็จริงแต่ว่ามันเป็นรุ่นที่เน้นเป็นดอกยาง HT ที่มันแบบเน้นสมรรถนะมากกว่าตัว Magga SUV ที่เน้นการรีดน้ำกันเน้นเรื่องของความแข็งแรงทนทานครับแต่ถ้าสมมติว่าบัดเจ็ตจำกัดนะตอนนี้นะ PT5 เลยเพราะว่า PT5 ตอนนี้ทั่วประเทศเขาจัดโปรอยู่ไปซื้อได้เลยตอนนี้Dunlop PT5 จัดโปรอยู่นะครับดูให้นะแป๊บหนึ่งเนี่ยอยู่ที่เส้นละ 4,600 เองสำหรับDunlop Gantech PT5 นะครับ265/60/18 Pilot Sport 5 ใส่รถ EV ได้ไหมได้แน่นอนครับยาง EV แน่นอนหนึ่งเลยคือคุณต้องการเรื่องของ rolling resistance ที่ต่ำนะครับสองคือเรื่องของเสียงที่เงียบสามคือเรื่องการเอาใหม่ rolling resistance ที่ต่ำการสึกที่ช้ากว่านะครับเสียงที่เงียบนะครับแต่ถามว่า Pilot Sport 5 แน่นอนแหละถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ใช้ได้นะครับแต่ว่ามันถามว่าตอบโจทย์สำหรับรถ EV โดยเฉพาะไหม Rolling Resistance มันอาจจะไม่ตอบโจทย์ไงมันอาจจะไม่ได้ประหยัดน้ำมันเท่าสมมติยางแบบEV ทั่วไปการสึกถามว่าการสึกเร็วกว่าไหมแน่นอนมันก็ต้องเร็วกว่ายาง EV อยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ 100% แต่ว่ามันอาจจะตอบโจทย์ที่ประมาณ 80-90% คืออย่างนี้ยาง e-primacy แล้วกัน e-primacy บอกเลยว่าเขาเรียกอะไรนะเขาบอกกับทุกคนอะในเรื่องของคอมเมนต์ว่ายาง e-primacy เนี่ยสึกช้ากว่า 10% สมมติว่าคุณใช้ 40,000 โลเท่ากับคุณต้องใช้ได้อีก 4,000 เดี๋ยวก่อนดิประหยัดน้ำมัน 10% โทษทีประหยัดน้ำมัน 10% ครับโทษทีครับเขาบอกว่า e-primacy ประหยัดน้ำมันกว่า 10% แค่นี้ง่ายๆเลยสมมุติว่ารถคุณชาร์จแบตวิ่งได้400 กิโลคุณใช้สมมติอันนี้เปรียบเทียบแบบง่ายๆนะคุณใช้ e-primacy คุณอาจจะได้เป็น440 กิโล
แต่ถ้าสมมติว่าคุณใช้ Pilot Sport 5ที่มี rolling resistance เยอะๆคุณอาจจะได้390 380ประมาณนี้นะครับแต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับใช้ได้แน่นอนใช้ได้แน่นอนนะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ45นาทีแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามถามมาได้เลยนะครับอีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมอาจจะขออนุญาตจริงๆยังไม่100%นะครับยังไม่100%วันนี้ผมอาจจะขอเลิกเร็วนิดนึงครับนี่ก็เสียงไปแล้วเนี่ยแต่ยางปีนี้ถือว่าออกมาเยอะมากจริงๆนะแต่เป็นยาง EV ออกเยอะเท่าที่ผมเห็นนะตอนนี้นะเป็นยาง EV ออกมาหมดเลยแล้วก็มีแต่ Continental อ่ะที่ออกรุ่นใหม่มานะครับ MC7 เดี๋ยวเขาจะเปิดตัวแล้วนะครับเดี๋ยวไปเทสถ้าผมได้เทสนะแล้วเดี๋ยวผมมาบอกเพื่อนๆเลยมาไลฟ์เลยว่าเฮ้ยตั้งแต่สภาพยางการใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวจะออกทริปด้วยเลยนะครับโอเคงั้นวันนี้น่าจะประมาณนี้ถ้าไม่มีใครสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมนะครับก็เพื่อนๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะเปลี่ยนยางหรือว่าช่วงนี้หน้าฝนแล้วอะไรเงี้ยครับกำลังหายางอยู่เพื่อนๆก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ไทยบิดได้นะครับแล้วก็ถ้าอยากสอบถามอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็สอบถามแอดมินได้เลยทาง LINE Official ก็มีแอดมินคอยตอบอยู่นะครับถ้าเขาไม่รู้คำตอบอะไรผมก็เขาก็ไลน์มาสอบถามผมอยู่ดีนะครับยังไงเพื่อนๆจะได้คำตอบที่ถูกต้องแน่นอนสำหรับเรื่องยางรถยนต์นะครับผมแต่ถ้าถามเรื่องโชคเรื่องอะไรนี้อันนี้ไม่ต้องถามผมนะผมไม่รู้จริงๆบางคนเข้ามาถามเรื่องโชคเรื่องช่วงล่างอะไรเงี้ยโอ้โหมึนครับแต่ถ้าถามเรื่องยางเนี่ยถามผมได้ครับเรื่องยางผมได้ใช้บิดโซนทูรันซ่า215เสร็จถ้าจะประหยัดน้ำมันใช้กูดเยียร์ไหวไหมทำคลิป MC7 แยกต้องบอกอย่างนี้ครับว่าไอตัวคือไอลาเบลบนยางไง A เดี๋ยวก่อนนะผมจำไม่ได้เดี๋ยวก่อนนะ A ถึง G มั้งวะลาเบลคือลาเบลบนยางต้องบอกอย่างนี้ครับว่า Eco Label เราต้องพูดอย่างนี้ว่า Eco Label เนาะมันจะมีตัวอักษรตั้งแต่ A ถึง G ความแตกต่างอยู่ที่ 8% ครับสมมติว่าดัชนีที่100เนี่ยคือตัว A นะครับพอมาถึงตัว G เนี่ยคืออยู่ที่ 8% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติว่าถ้าพี่ถามผมว่าระหว่าง21557ทูรันซ่า T05A กับตัวของ Goodyear สมมติว่ารุ่น Comfort Trade ละกันนะครับก็เราก็มาเปรียบเทียบได้ว่าA ถึง G อย่างเงี้ยลาเบลเป็นเท่าไหร่บ้างต้องขอโทษจริงๆนะครับผมอาจจะจำไม่ได้ว่าลาเบลในไซส์21557ของ T05A กับลาเบลของ Goodyear Comfort Trade เนี่ยมันไอตัวประหยัดน้ำมันอยู่ที่เท่าไหร่แต่ว่ายังไงแล้วเลนจ์ของมันเนี่ย A ถึง G เนี่ยอยู่ที่ 8% อยู่ที่ 8% นะครับในเรื่องของการประหยัดน้ำมันที่แตกต่างกันสมมุติว่าถ้ามันแตกต่างกันอยู่แค่เกรดเดียว2เกรดเนี่ยความแตกต่างน้ำมันอาจจะอยู่แค่ประมาณสัก 2% ถึง 3% อะไรอย่างเงี้ยมันก็ถามว่าแตกต่างกันเยอะไหมในระยะสั้นไม่เยอะแต่ว่าในระยะยาวอย่างเงี้ย 7-8 หมื่นโลอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเห็นความแตกต่างได้นะครับครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะทำแยกเป็นคลิป MC7 นะครับตัวที่เป็น Mac 2ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับเป็นรุ่น Mac Guard แล้วนะครับตัวแทนไทยบิดต่างจังหวัดมีบริการอย่างอื่นด้วยไหมครับนอกจากเปลี่ยนเช่นเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอื่นๆคือต้องบอกงี้ครับว่าคือเราเนี่ยเป็นคนกลางใช่ไหมที่สมมุติว่าเพื่อนๆซื้อยางกับเรา
ซื้อยางกับเราเสร็จปุ๊บเพื่อนๆเข้าไปใช้ตามจุดบริการในกรุงเทพต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็ตามนะครับคือทุกๆร้านจริงๆอ่ะเขาก็เป็นร้านยางที่ซ่อมช่วงล่างเบื้องต้นนะพวกคันลูกหมาคันชักเปลี่ยนเบรกอะไรเงี้ยน้ำมันเครื่องเนี่ยคือทุกร้านทำได้หมดแต่ว่าอันเนี้ยส่วนของเรื่องน้ำมันเครื่องช่วงล่างเนี่ยคุณสามารถที่จะเข้าไปสอบถามกับเขาได้เลยโดยตรงนะครับในเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยเราไม่ทราบจริงๆแต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณจะเปลี่ยนยางที่ร้านที่เป็นพาร์ทเนอร์กับเราอะไรเงี้ยคุณติดต่อมาที่ไทยบิดคุณได้ราคาบนหน้าเว็บไซต์ไทยบิดแล้วก็ไปติดตั้งที่นั่นได้เลยนะครับขอบคุณมากเช่นกันนะครับยังไงวันนี้ผมรู้สึกดีมากๆเลยครับเป็นในการไลฟ์ครั้งที่5ของผมแล้วมีเพื่อนๆคอยติดตามกันเยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปวิดีโอด้วยนะครับวิดีโอผมทำมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ล่าสุดมีคลิปปังโอ้โหทำมา3 ปีมีคลิปปังคลิปผ่ายางนะครับ200,000 กว่าวิวให้มันได้อย่างนี้ดิมันต้องอย่างนี้ต้อง200,000 กว่าวิวถ้าได้อย่างนี้ทุกคลิปนะทำบ่อยเลย นะครับผมยังไงวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับที่ติดตามไลฟ์กัน50 กว่านาทีแล้วฝากไทยบิดด้วยนะครับถ้าใครเปลี่ยนยางอย่าลืมนะครับเข้ามาที่เว็บไซต์ไทยบิดนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ